Chapter 387. I'd like to rest a little บท more. ที่387ฉันอยากจะพักผ่อนอีกสักหน่อย The delivery order for Lambert Sand was achieved without a hitch. คำสั่งซื้อแลมเบิร์ตแซนด์บรรลุผลสำเร็จโดยไม่มีปัญหาใด A total of 1,000 sets of divine medicine, ๆยาศักดิ์สิทธิ์จำนวน 1,000 ชุด hair power, along with twice the regular amount of shampoo, soaps and other orders was บำรุงเส้นผมควบคู่กับแชมพูสบู่และอื่นๆในปริมาณปกติถึง2 เท่า personally sent over by me, the guy with the, probably, infinite capacity, item box, to Lambert's shop. ฉันส่งมาเป็นการส่วนตัวผู้ชายที่มีกล่องไอเทมความจุไม่จำกัดไปยังร้านของแลมเบิร์ต Suffice it to say, Lambert Sand was delighted and I received a small bag of shiny platinum coins in return. พอจะพูดได้ว่าแลมเบิร์ตแซนด์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและฉันก็ได้รับเหรียญแพลตินัมแววๆถุงเล็กเป็นการตอบแทน I'll be leaving for the royal capital with these within the next week, said Lambert Sand as he patted the crates of divine medicine. ฉันจะเดินทางไปเมืองหลวงพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ภายในสัปดาห์หน้าแลมเบิร์ตแซมกล่าวขณะที่เขาตบพลังยาศักดิ์สิทธิ์ That soon. เร็วๆนี้เหรอ I got word that the guild master will be going to the royal capital too with at least 2 escorts. ฉันได้ข่าวมาว่าหัวหน้ากิลัตจะไปเมืองหลวงพร้อมเพื่อนร่วมทางอย่างน้อย2 คน I have already contracted the Phoenix to escort me and my goods, but it will be much safer if all of us travel together. ฉันได้ทำสัญญากับฟีนิกซ์เพื่อคุ้มกันฉันและสินค้าของฉันแล้วแต่จะปลอดภัยกว่ามากหากเราทุกคนเดินทางด้วยกัน I see, that sounds like a good idea. Safe travels, ฉัน Lambert เห็น Sand. ฟังดูเหมือนเป็นความคิดที่ดีเดินทางปลอดภัยนะ Ho แล ho มเบิร์ต ho, I shall, Sand. thank you for the prompt delivery as well. โทษฉันจะขอบคุณสำหรับการจัดส่งที่รวดเร็วเช่นกัน Once that was concluded, I left Lambert's and was making my way home when suddenly. เมื่อเรื่องนั้นจบลงฉันก็ออกจากแลมเบิร์ตและกำลังเดินทางกลับบ้านแต่จู่ Oi, don't you think it's time? ๆไอ้หนูไม่คิดว่าถึงเวลาเหรอ Fur's voice suddenly echoed in my mind. เพราะเสียงของเขาก้องอยู่ในใจฉันทันที What? และ Don't tell me you've forgotten. Our dungeon trip. อย่าบอกนะว่าหรือ ทริปดันเจียนของเรา Ho ho. The super high difficulty dungeon. โอกุ Let's go. ดันเจียนความยากระดับสูงเกิดไปกันเถิ Sway ด poked a tentacle out from her leather bag. สเวย์ยายหนวดออกมาจากกระเป๋าหนังของเธอ Dungeon. Pew pew. ดันเจียนปิ้ว Here I have been hoping that they would forget about the stupid. ที่นี่ฉันหวังว่าพวกเขาจะลืมเรื่องโง่เก๋หลา Ahem, didn't we send some magical tools to be valued at the Adventurers Guild? I'm แค่มองเราไม่ได้ส่งเครื่องมือเวทมนต์ไปมอบให้กับเพื่อนเชอร์สกิลเหรอ I'm still waiting on that. ฉันยังคงรอสิ่งนั้นอยู่ Moo, they need 5 days to evaluate, right? It's been 2 days. เคลื่อนไหวพวกเขาต้องใช้เวลา5 วันในการประเมินใช่ไหมผ่านมา2 วันแล้ว It should be done in 3 days. TCH, you even remember that? คสช.คุณยังจำเรื่องนั้นได้ไหม Ahem, well, there are lots of other preparations as well. แค่มอยังมีการเตรียมการอื่นๆอีกมากมายเช่นกัน Do it in those 3 days. ทำใน3 วันนั้น Fine. ดี It was kind of difficult to argue with Fair, especially when I had sort of promised them. มันค่อนข้างยากที่จะโต้เถียงกับความยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฉันสัญญากับพวกเขาแล้ว
A telepathic cheer resounded in my mind. เสียงเชียร์กระแสจิตดังก้องอยู่ในใจของฉัน Now that there was no way to avoid the dungeon trip, I decided to dedicate the 3 days to preparing for the trip. ตอนนี้ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงทริปดันเจียนได้ฉันจึงตัดสินใจอุทิศเวลา3 วันเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทาง Which for me meant cooking up lots of pre-made food. ซึ่งสำหรับฉันหมายถึงการทำอาหารสำเร็จรูปมากมาย I really don't know how Fair and the others would react if I don't have enough food for them. ฉันไม่รู้จริงๆว่ายุติธรรมแค่ไหนและคนอื่นๆจะโต้ตอบอย่างไรถ้าฉันมีอาหารไม่เพียงพอ I สำหรับ mean, พวก I เขา could feed them ready-bought food from Net Super, but I really don't want to wake up to a mountain of dead monsters next to me again. ฉันหมายถึงว่าฉันสามารถให้อาหารสำเร็จรูปที่ซื้อจากเน็ตซูเปอร์ให้พวกเขาได้แต่ฉันไม่อยากตื่นขึ้นมาพบกับภูเขาสัตว์ประหลาดที่ตายอยู่ข้างๆฉันอีกแล้ว The trip to that country would take a pretty long time, therefore I plan to prepare everything with care. เคล็ดลับสำหรับประเทศนั้นจะใช้เวลานานพอสมควรฉันจึงวางแผนเตรียมทุกอย่างด้วยความเอาใจใส่ This included giving my servants everything they would need while we are away for 3 months. นี่รวมถึงการมอบทุกสิ่งที่จำเป็นแก่ผู้รับใช้ของฉันในขณะที่เราไม่อยู่เป็นเวลา3 เดือน Even though my people kept saying things like, "It's fine, we still have plenty left from last time," I still want to buy more things for them. แม้ว่าคนของฉันแต่พูดแบบนี้ไม่เป็นไรแต่เรายังมีเหลือจากคราวที่แล้วแต่ฉันก็ยังอยากซื้อของให้พวกเขาเพิ่ม Aya and Teresa received more ingredients, meat especially, as well as seasonings for the next 3 months, with extra money for flour and vegetables that cannot be harvested from the field. ฉันกับเทเรซาได้รับส่วนผสมมากขึ้นโดยเฉพาะเนื้อสัตว์และเครื่องปรุงสำหรับ3 เดือนข้างหน้าพร้อมด้วยเงินพิเศษสำหรับดอกไม้และผักที่ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้จากทุ่งนา Since they have a magic bag, it's fine to give them things like fresh meat. เนื่องจากมีถุงพิเศษการให้สิ่งของต่างๆเช่นเนื้อสดก็เป็นเรื่องปกติ For Bartle and the twins, I gave them some drinks, which they could enjoy slowly if they restrain themselves during those 3 months. สำหรับบาเทลและลูกแฝดฉันให้เครื่องดื่มแก่พวกเขาซึ่งพวกเขาจะดื่มได้ช้าๆหากพวกเขาควบคุมตัวเองไว้ในช่วง3 เดือนนั้น Don't drink all of it in one go, or you'll run out before you know it, I advised, sick. อย่าดื่มทั้งหมดในครั้งเดียวไม่อย่างนั้นคุณจะหมดก่อนที่คุณจะรู้ตัวฉันแนะนำนั่ง Thinking of the deplorable goddess and her sweets. คิดถึงเทพธิดาผู้น่าสงสารและขนมหวานของเธอ I think they are too busy cheering to hear me. ฉันคิดว่าพวกเขายุ่งเกินกว่าจะเชียร์ฉัน Ah well, with Tabesa here to maintain discipline, things should be alright. อยู่กับเทเลเซอร์ได้ดีเพื่อรักษาวินัยสิ่งต่างๆจะต้องไม่เป็นไร Speaking of Tabesa, she had gotten into her role as a teacher. เมื่อพูดถึงทาบาซาเธอได้รับบทบาทเป็นครู The children and Peter had nothing but praises for her. ลูกๆและเปโตรไม่มีอะไรนอกจากคำชมสำหรับเธอ For all her gruff and tough exterior, she was really patient when dealing with the many questions thrown at her. สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกที่ห้าวหาญและแข็งแกร่งของเธออดทนจริงๆเมื่อต้องรับมือกับคำถามมากมายที่ถาโถมใส่เธอ She was a little shy to be addressed as Tabesa Sensei, but seemed really happy about it too. เธอค่อนข้างเขินอายเล็กน้อยที่ถูกเรียกว่าอาจารย์ทาบาซาแต่ดูเหมือนจะมีความสุขมาก่อเช่นกัน There was nothing much for me to do after that. หลังจากนั้นฉันก็ไม่มีอะไรให้ทำมากนัก Things that should be bought, have been bought, and money that should be paid has been paid in advance. สิ่งที่ควรซื้อได้ถูกซื้อไปแล้วและเงินที่ควรจะจ่ายก็ได้รับการชำระล่วงห There น้า was แล้ว really nothing else.
ไม่มีอะไรอื่นอีก Ah, แล้วจ yes, ริง there's that monthly obligation thing. ใช่มีภาระผูกพันรายเดือนนั่น Well, I had already taken their requests and was now browsing through Net Super. ฉันได้รับคำขอของพวกเขาแล้วและตอนนี้ก็ท่องเว็บผ่านเน็ตซูเปอร์ The requests were mostly the same with Mineral Sama going on and on about Fujiya cakes, dorayaki, and limited edition คำขอส่วนใหญ่เหมือนกันโดยที่มีเรือเสมอดำเนินไปเกี่ยวกับฟูจิเค้กส์เดเรยากิและลิมิเต็ดเอดิชั่น as though I could forget about her order. ราวกับว่าฉันสามารถลืมคำสั่งของเธอได้ Looks like there's a ดูเหมือนว่าจะ Hinamatsuri มี fair going on. งานฮินาแมะสุไรกำลังดำเนินอยู่ I wonder, is it that time already in Japan? ฉันสงสัยว่าถึงเวลานั้นที่ Anyway, ญี่ปุ่น as แล้ I วหรือยัง mentioned earlier, it was all sweet things as usual for a certain deplorable goddess. อย่างไรก็ตามอย่างที่ฉันได้กล่าวไปแล้วมันเป็นสิ่งที่หวานชื่นตามปกติสำหรับเทพโพธิ์ดาบผู้น่าสงสารคนหนึ่ง Today, Fujiya's main promotional item was a gorgeous-looking shortcake made with marzipan and filled with yellow and white peaches. วันนี้สินค้าส่งเสริมการขายหลักของฟูจิคือช็อตเค้กที่ดูสวยงามซึ่งทำจากมาซิปันและสอดไส้ลูกพีชสีเหลืองและสีขาว The yellow and white peaches looked very pretty against the white cream and light sponge. ลูกพีชสีเหลืองและสีขาวดูสวยมากเมื่อเทียบกับครีมสีขาวและฟองน้ำสีอ่อน There was also a chocolate cake filled with plenty of chocolate cream. นอกจากนี้ยังมีเค้กช็อกโกแลตที่เต็มไปด้วยครีมช็อกโกแลตมากมาย The light brown sponge and dark cream were set off very nicely by a white filigree napkin. ฟองน้ำสีน้ำตาลอ่อนและครีมสีเข้มถูกเสต่ออย่างสวยงามด้วยผ้าเช็ดปากลวดลายเป็นเส้นสีขาว Aside from these two main promotional items, there were also strawberry tarts topped with a generous amount of strawberry compote as well as all kinds of whole cakes for sale. นอกเหนือจากรายการส่งเสริมการขายหลักทั้งสองรายการแล้วยังมีทัดสอต่อรอเบอร์รี่ที่ราดด้วยผลไม้แช่อิ่มสอต่อรอเบอร์รี่ในปริมาณที่พอเหมาะและยังมีเค้กทั้งชิ้นวางขายอีกด้วย I picked out 10 pieces of sliced cakes as well as an assortment of dorayaki and scotch cakes. ฉันเลือกเค้กที่หั่นเป็นชิ้นจำนวน10ชิ้นรวมถึงโดรายากิและเค้กสกอต่ออีกประเภทหนึ่ง I thought it would be a good idea to prepare many small items for her rather than a single huge cake, which she might treat as one piece and eat the whole thing in one sitting. ฉันคิดว่าเป็นความคิดที่ดีที่จะเตรียมสิ่งของเล็กๆน้อยๆมากมายให้เธอแทนที่จะเตรียมเค้กก้อนใหญ่ก้อนเดียวที่เธออาจถือเป็นชิ้นเดียวและกินทั้งชิ้นได้ในคราวเดียว When I finally checked out Ninro Sama's offerings, I stared at the boxes of cakes and desserts in a daze. เมื่อฉันได้ดูข้อเสนอของมินเรอร์แซมินในที่สุดฉันก็จ้องมองกล่องเค้กและขนมหวานด้วยความงุนงง Well, if this doesn't last her a whole month, there's really nothing much I can do about it. ถ้ามันไม่ได้อยู่ทั้งเดือนผมก็ทำอะไรไม่ได้มากเกี่ยวกับเรื่องนี้ None of my business, that's what. ไม่ใช่โครงการอะไรของฉันนั่นแหละ Beauty products for Kishore-sama. ผลิตภัณฑ์เสริมความงามสำหรับคิสามะ Since she tended to use up her skin care products quickly, I got her a set of facial care, facial foam, lotion cream etc. as well as เนื่องจากเธอมีแนวโน้มที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของเธอหมดเร็วฉันจึงเตรียมชุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าโฟมล้างหน้าโลชั่นครีมและอื่นๆให้เธอ the premium beauty essence made from lots of expensive ingredients. ความงามระดับพรีเมียมที่ทำจากส่วนผสมราคาแพงมากมาย She had complained about how dull her skin was, so I bought a mud pack that's said to be effective at removing sebum as well as other impurities from the pores.
เธอบ่นว่าผิวของเธอหมองคล้ำแค่ไหนฉันจึงซื้อแผ่นโคลนที่กล่าวกันว่ามีประสิทธิภาพในการขจัดความมันและสิ่งก่อปรกอื่นๆจากผู้ที่ยากจนที่สุด It was a little pricey, but it claimed to be very gentle on the skin, so I think she'll be happy with this. มันแพงนิดหน่อยแต่อ้างว่าอ่อนโยนต่อผิวมากดังนั้นฉันคิดว่าเธอคงจะพอใจกับสิ่งนี้ Beer for Agni-sama. เบียร์สำหรับคนดีสม In addition to the usual crates of S Company's Black Label beer, Wibis beer and Company S Premium beer, I included a set of overseas craft beers. นอกเหนือจากหลังปกติของเบียร์สับ Company's Black Label ทำไมเบียร์นี้และเบียร์พรีเมียมของ Company S ฉันจึงรวมชุดคราฟต์เบียร์จากต่างประเทศด้วย She seemed to enjoy the hot dogs from last time. ดูเหมือนเธอจะชอบห่อทดอกจากครั้งที่แล้ว I received a repeat request for those as well as other food that goes well with beer. ฉันได้รับคำขอซ้ำสำหรับอาหารเหล่านั้นรวมถึงอาหารอื่นๆที่เข้ากันได้ดีกับเบียร์ด้วย So I had to grill some sausages and include เลยต้องย่างไส้กรอกแล้วใส่ลงไปด้วย other izakaya food such as fried beef cutlet, อาหารอิซากายะอื่นๆเช่นเนื้อทอด pork cutlet, menchi katsu and carriage which I had made earlier for our upcoming travel. หมูทอดเมนจิโคโซและเคริทที่ทำไว้ก่อนหน้านี้สำหรับการเดินทางที่กำลังจะมาถึง Rukasama's request this time was ice cream, cakes and a hot pot. คำขอของรุกนาครั้งนี้คือเค้กไอศกรีมและหม้อไฟ At least she showed a little variety in her requests. อย่างน้อยเธอก็แสดงความหลากหลายเล็กน้อยในคำขอของเธอ Since she seemed to like small portions and a wide range of flavors, I bought shortcakes and เนื่องจากดูเหมือนเธอจะชอบอาหารชิ้นเล็กๆหลากหลายรสชาติฉันจึงซื้อช็อตเค้กและ little ice cream in cups. ไอศกรีมเล็กน้อยในถ้วย As for the hot pot, I decided to ส่วนหม้อไฟฉันตัดสินใจ go with the cockatrice tomato hot pot and a layered Chinese cabbage and dungeon pork hot pot. ทานคู่กับข้อคาใส่หม้อไฟมะเขือเทศผักกาดขาวปรีเป็นชั้นๆและหม้อไฟกระเทียม Unfortunately, ขอ while I was preparing the hot pot, that brought the monsters to the yard. น่าเสียดายที่ในขณะที่ฉันกำลังเตรียมหม้อไฟก็พาพวกมอนสเตอร์ไปที่สนาม I managed to get away with the hot dogs by grilling them quickly with the oven but ended up having to feed my familiars some snacks before they were willing to go away. ฉันจัดการกับห่อทดอกได้ด้วยการย่างพวกมันอย่างรวดเร็วด้วยเตาอบแต่สุดท้ายก็ต้องป้อนของว่างที่คุ้นเคยก่อนที่พวกมันจะยอมจากไป Finally, whiskeys for the gods. สุ Naturally, ดท้ายวิสกี้สำหรับเทพเจ้าตาม they ธรรม want a ชาติ bottle of the best whiskey in the world, low end, each, as per the usual, while leaving the rest up to me. พวกเขาต้องการวิสกี้ที่ดีที่สุดในโลก1 ขวดช่วงล่างเหมือนเดิมครับส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับผม While poking around the site, I noticed that I could set the page to show both the highest ranking and ในขณะที่สำรวจเว็บไซต์ฉันสังเกตเห็นว่าฉันสามารถตั้งค่าให้หน้าแสดงทั้งอันดับสูงสุดและอันดับสูงสุดได้ cheapest options so that the cheapest ranked whiskies would be shown at the top of the list. ตัวเลือกที่ถูกที่สุดเพื่อให้วิสกี้ที่มีอันดับที่ถูกที่สุดปรากฏอยู่ด้านบนสุดของรายการ Whoa, this seriously improved my speed. โอ้โหนี่ทำให้ความเร็วของฉันดีขึ้นอย่างมาก There were quite a few familiar names, random whiskies with reasonably good reviews yet still not too expensive to buy. มีชื่อที่คุ้นเคยอยู่ไม่กี่ชื่อวิสกี้แบบสุ่มซึ่งมีบทวิจารณ์ที่ดีพอสมควรแต่ก็ยังไม่แพงเกินไปที่จะซื้อ Rank number 1 was a peat scotch, smoked with peat that contained plenty of seaweed and moss which gave it distinctive notes of disinfectant and syrgan.
อันดับหนึ่งคือสกอร์ต่อพีทอนควันกับพิษซึ่งมีสาหร่ายทะเลและมอสจำนวนมากซึ่งให้กลิ่นที่โดดเด่นของยาฆ่าเชื้อและซีราแกน Personally, I don't think it sounds very good, but there were some strongly positive reviews here, so I guess it should be decent. โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่ามันฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็มีทอวิจารณ์เชิงบวกอย่างมากที่นี่ดังนั้นฉันคิดว่ามันควรจะดี Rank number 2 was a scotch from the United States, said to be delicious when mixed with soda water to make highballs. อันดับที่สองเป็นสกอตจากอเมริกาที่บอกว่าอร่อยเมื่อผสมกับน้ำโซดาเพื่อให้ได้ไฮบอล Rank number 3 was some best-selling brand from Scotland, 10. อันดับสามกับแบรนด์ที่ขายดีที่สุดจากสกอตแลนด์ 10 which had won a gold medal in international competitions. ซึ่งเคยคว้าเหรียญทองในการแข่งขันระดับนานาชาติ This whiskey should be drunk straight or on the rocks. วิสกี้นี้ควรดื่มโดยตรงหรือดื่มบนก้อนหิน Rank number 4 was a whiskey that leaves finishing notes of chocolate and biscuits. อันดับสี่คือวิสกี้ที่ทิ้งกลิ่นช็อกโกแลตและบิสกิตไว้ It was very popular as a gift item. เป็นที่นิยมมากในการเป็นของขวัญ Finally, rank number 5 was a triple malt whiskey blended from 3 single malt whiskies from different distilleries. สุดท้ายอันดับที่5คือทริปเปิลมอลต์วิสกี้ที่ผสมจากซิงเกิลมอลต์วิสกี้3ตัวจากโรงกลั่นต่างๆ One of its unique features was the 3-monkey motif on the bottle. ลักษณะพิเศษประการหนึ่งคือรูปลิง3ตัวบนขวด This whiskey is said to be easy to drink even for those who are not used to whiskey. ว่ากันว่าวิสกี้นี้ดื่มง่ายแม้แต่ผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับวิสกี้ก็ตาม Aside from these top 5 whiskies, I picked out a few random brands that caught my eye. นอกเหนือจากวิสกี้5อันดับแรกเหล่านี้ฉันยังเลือกแบรนด์สุ่ม 2-3 ยี่ห้อที่ดึงดูดสายตาฉัน Since I was already here, I might as well pick out the offerings for Demiurgo-sama too. ในเมื่อฉันอยู่ที่นี่แล้วฉันอาจจะเลือกของถวายสำหรับเดมิกระตุ้นโอซามะด้วยก็ได้ Thus, after filling up the 8 gold budget, I switched over to the sake section and picked out 3 bottles of Kyushu sake. ดังนั้นหลังจากเติมประมาณ8เหรียญทองแล้วฉันจึงไปที่ส่วนซากิและเลือกชีชูซากิออกมา3 Since ขวด Kyushu is famous for its potatoes, aside from the rice-based sake, I chose a sweet potato shochu brewed with black koji. เนื่องจากคุโชมีชื่อเสียงในเรื่องหมั่นฝรั่งนอกจากสาเกที่ทำจากข้าวแล้วฉันยังเลือกโชจูหมั่นเทศที่หมักด้วยโคชิสีดำอีกด้วย It was described as having strong umami flavors and a refreshing aftertaste. ได้รับการอธิบายว่ามีรสชาติอูมามิเข้มข้นและมีรสชาติที่สดชื่น The other potato shochu was described as profound and solid. มันฝรั่งอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโซจูได้รับการอธิบายว่าลึกซึ้งและเคร่งขรึม However, I must admit I mostly picked this one for its name. อย่างไรก็ตามฉันต้องยอมรับว่าฉันเลือกชื่อนี้เป็นส่วนใหญ่ After all, for a brewery to name a drink after a ท้ายที่สุดแล้วสำหรับโรงเบียร์ที่ตั้งชื่อเครื่องดื่มตาม famous horse from the 3 kingdoms must be pretty awesome, right? ม้าชื่อดังจาก3ก๊กคงจะเจ๋งมากใช่ไหมล่ะ Naturally, I included the premium canned snacks set to Demiurgo-sama's portion. โดยปกติแล้วฉันรวมชุดของขบเคี้ยวกระป๋องระดับพรีเมียมไว้เพื่อลดสัดส่วนของโลเสมอด้วย After checking everything out, I boxed and labeled everything accordingly, making sure that everything was properly packed before tonight's delivery time. หลังจากตรวจสอบทุกอย่างแล้วฉัน
ก็บรรจุกล่องและติดป้ายกำกับทุกอย่างตามนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าทุก Tomorrow, อย่างได้ after รับการบรร collecting จุ money อย่างเห for มาะส the มก่อน magic ถึงเว tools, ลาจะ we ส่ง will คืน leave for the นี้ next dungeon. พรุ่งนี้หลังจากรวบรวมเงินสำหรับเครื่องมือเวทมนต์แล้วเราจะออกเดินทางไปยังดันเจียนต่อไป Chapter 388, Well, all things considered. บทที่388เอาละพิจารณาทุกสิ่งแล้ว That night, it was time to hand over the various offerings that I had prepared for the various gods and goddesses. คืนนั้นถึงเวลาถวายเครื่องบูชาต่างๆที่ข้าพเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับเทพเจ้าและเทพธิดาต่าง First off, Ninro-sama. ๆ ก่อนอื่นแรกสามะ I took out Ninro-sama's many boxes of sweets and cakes and placed them on the table. ฉันหยิบขนมและเค้กก็หลายกล่องของมินเรลแซมีออกมาแล้ววางลงบนโต๊ะ Before I could say anything or even put my hands together, the whole lot disappeared in a flash of light. ก่อนที่ฉันจะพูดอะไรหรือแม้แต่ประสานมือทุกอย่างก็หายไปในแสงแฟลช Whoa, isn't this a bit too quick? อ้าวนี่มันเร็วไปหน่อยเหรอ Kiki. Finally. ที่ Kaki. ในที่สุดปวดดี The cheer was followed by sounds of boxes and plastics being ripped open and the nom of a certain deplorable goddess. เสียงเชียร์ตามมาด้วยเสียงกล่องและพลาสติกที่ถูกฉีกออกในหน่อมๆของเทพธิดาที่น่าสังเวช Ha! Hey, dummy. You should save some or suffer เฮ้ไอ again. โง่คุณควรจะประหยัดบ้างหรือทนทุกข์อีกครั้ง Idiot. นี่เว Well, some divine don't learn. Indeed. เทพบางคนไม่ได้เรียนเลยอย่างแท้จริง Whoa, the disdain is thick here. โลการดูถูกเหยียดหยามอยู่ที่นี่ However, surprisingly, Ninro-sama was not taking it lying down this time. อย่างไรก็ตามน่าประหลาดใจที่มินเรลเสมอไม่ได้นอนราบในครั้งนี้ Humph, you say this and that about me, but you are all the same. คุณพูดเรื่องนี้และเรื่องนั้นเกี่ยวกับฉัน What แต่ was คุณ that? ก็เหมือนกันหมด You talking Oh. about me? How shameless. คุณกำลังพูดถึงฉันเหรอไรยังอายแค่ไหน The other goddesses sounded angry now. เทพธิดาคนอื่นๆดูโกรธมากตอนนี้ Even I cringed from the other side of the dimension. แม้ว่าฉันจะร้องให้จากอีกด้านหนึ่งของมิติก็ตาม I mean the gods. Those whiskey-loving สวัส duo. ดีฉันหมายถึงเทพเจ้าคู่หูผู้รักวิสกี้เหล่านั้น It's always whiskey all day, all night. WW ตลอดทั้งวันทั้งคืน Ahem, well, we do run out close to the end. แฮมมอเอาล่ะใกล้จะหมดเขตแล้ว We don't finish up everything before the halfway mark though, unlike some. เราไม่ได้ทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนถึงครึ่งทางไม่เหมือนบางเรื่อง That's right. We can only be considered half as bad. เราถือว่าแย่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น Hephaestus-sama, Bahan-sama, that's not a big improvement. ท่านโอเสมอเดอะฮอนเสมอที่มีสุขภาพดีที่สุดนั่นไม่ใช่การปรับปรุงครั้งใหญ่ Oi, send up the next offering. เจ้าหนูส่งเครื่องบูชาต่อไปมา Don't keep Kisher waiting. อย่าให้จูบของคุณรน One of the gods yelled. I can't tell which one though. ทหารยามคนหนึ่งตะโกน ฉันไม่สามารถบอกได้ว่า Since อั I นไหน don't want to delay my sleep, I took the broad hint and said, เนื่องจากฉันไม่ต้องการชะลอการนอนหลับฉันจึงรับคำใบ้กว้างๆแล้วพูด Kisher-sama is next, while placing a small cardboard box onto the table. Yufufu, I have been เอาไว้ waiting ที่ for สะดวก this. เสมอขณะวางกล่องกระดาษแข็งเล็กๆลงบนโต๊ะ
คุณเติมเกมฉันรอสิ่งนี้อยู่ Flash. Oh ho ho, it's here. โอ้โหมัน Ahem, มา you แล้ว mentioned something about dull skin last time. แค่มองคุณ I have เคย included a พูด mud ถึง pack บางอย่าง dash. เกี่ยวกับผิวหมองคล้ำครั้งที่แล้ว Mud pack? ฉันได้รวมชุดบังโคลนไว้แล้ว มัดแพ็ค She sounded skeptical. เธอดูมีท่าทีสงสัย Yes, a mud pack mask is made from special mud that removes accumulated impurities from the pores. ใช้มาโคลนทำจากโคลนพิเศษที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่สะสมออกจากรูขุมขน Apply the mud pack onto the areas around the eyes, forehead and nose and leave it for 15 minutes before rinsing. ใช้แผ่นโคลนทาบริเวณรอบดวงตาหน้าผากและจมูกทิ้งไว้ 15 นาทีก่อน Oh, ล้างออก yes, you should do the mud pack after a bath. โอ้ใช่คุณควรทำโคลนหลังอาบน้ำ Is that so? Well, I must try it เป็น out. อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะฉันต้องลองดู There was a faint rattling noise as Kishore-sama looked through the contents of her box. มีเสียงดังกึกก้องเล็กน้อยขณะที่กิเธอเสมอมองผ่านสิ่งที่อยู่ในกล่องของเธอ I left her to it and stacked the next lot of offering on the table. ฉันทิ้งเธอไว้แล้ววางเครื่องบูชาชิ้นต่อไปไว้บนโต๊ะ When it was done, I said, Agni-sama is next. เมื่อเสร็จแล้วฉันบอกว่าอักนีเสมอเป็นรายต่อไป Flash. Yua. I have been Flash. waiting for you, my sweet beer. I'm going to bring you home and drink you. ฉันรอคุณอยู่นะเบียร์แสนหวานของฉันจะพาคุณกลับบ้านและดื่มคุณ This was followed by the sound of running footsteps growing fainter and fainter until it was gone. ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆจนหายไป As I sat in place, I finally realized that a certain shameless beer-loving goddess had ditched me after receiving the goods. ขณะที่ฉันนั่งอยู่กับที่ในที่สุดฉันก็ตระหนักได้ว่าเทพธิดาผู้น่ารักและไร้อย่างอายองหนึ่งทิ้งฉันไว้หลังจากได้รับสินค้าแล้ว I am next. Ah. ฉันเป็นคนต่อไป Ah. Yes, Ruka-sama. ใช่แล้วรุคาซามา I placed Ruka-sama's cardboard boxes on the table along with a covered pot of hot pot I had prepared for her. ฉันวางกล่องกระดาษแข็งของรุกนาลงบนโต๊ะพร้อมด้วยหม้อไฟมีฝาปิดที่ฉันเตรียมไว้ให้เธอ The pot was a new one from Net Super, and หม้อเป็นอันใหม่จากเน็ตซูเกิร์และ slightly prettier than the ones I usually go for. สวยกว่าที่ฉันมักจะไปเล็กน้อย The hot pot is ready to be eaten anytime. All you have to do is heat it up to a simmer and eat it slowly with the sauce. ทอดร้อนพร้อมรับประทานได้ตลอดเวลาสิ่งที่คุณต้องทำคือตั้งไฟให้เคี่ยวแล้วค่อยๆกินพร้อมกับซอส I shall enjoy the cake and ice cream today. วันนี้ฉันจะ The hot pot will be saved for tomorrow. Thank you and farewell. ส่วนที่ยากจะถูกบันทึกไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ขอขอบคุณ Looks like และ the อำลา theme of people walking away after receiving their prize continued with Ruka-sama. ดูเหมือนกระทู้คนเดินจากไปหลังรับรางวัลไปต่อกับรุกษณะ Us next. Yo. Whiz KY. Whiz KY. เราวิสกี้ Whiz เรา KY. วิสกี้ Whiz K. เราวิสกี้ Flash. เราวิสกี้ Flash Alright, war god. Tonight, we shall drink Allah like Prajao. gods. Oh. คืนนี้เราจะดื่มเหมือนพระเจ้า โอ้ Fading footsteps and laughter followed that remark. เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะจางหายไปตามคำพูดนั้น Phew, it's finally over. Hey there, there's น้อยใน something ที่ I สุด want ก็ to จบลง ask. แล้ว เฮ้มีเรื่องอยากจะถามหน่อยสิ HM. This is Kishore-sama's voice. นี่คือ I have a เสียงเจ question. มีของคุณ Fine.
มีคำถามข้อ5 Yes. ค่ะ What's your level now? And not that I'm in a hurry or ตอนนี้ anything, คุณอยู่ but ระดับ I'm ไหน just, curious. The และ others, ไม่ใช่ว่าฉันกำลังรีบหรืออะไรแต่ฉันแค่ก็อยากรู้ the Good others food. all have a tenant shop they like but, well, คนอื่นๆต่างก็มีร้านเช่าที่พวกเขาชอบแต่ก็ดี so she's after the next tenant shop. เธอกำลังตามร้านของผู้เช่ารายถัดไป I haven't checked my stats lately, so, it's a good idea to have a look. ใคร ฉันไม่ได้ตรวจสอบสถิติ I ของฉัน see, เมื่อเร็ว alright, ๆนี้ status ดังนั้นจึง open. เป็นความคิดที่ดีที่จะลองดู ฉันเห็นไม่เป็นไร Mukoda, สถานะเปิดอยู่ Tsuyoshi Mukuda. Age, นิว 27. โคดาสุเอโยชิมูคาดะ Species, human, for the 27 most part. Job, guy How caught up in a มนุษย์เป็นส่วน summoning ใหญ่ spell adventurer cook. Level, จอมกายติดอยู่ในคาถาอัญเชิญคุกผจญภัย level, ระดับ 78. Stamina, ระดับ 467. Magic ควา power, มแข็งแกร่ง 460. Attack power, พลังเวท 449. Defense พลั power, งโจมตี 441. Agility, พลังป้องกัน 365. 441 Skills, ความคล่องตัว appraisal item box 365 fire magic earth magic double the experience points earned absolute defense. การประเมินทักษะกล่องไอเทม ไฟ เวทมนต์ดินคะแนนประสบการณ์ที่ได้รับเป็น 2 เท่าการป้องกันแบบสมบูรณ์ Contract monsters Fenrir huge slime pixie dragon. Unique skill, มอน net สเตอร์ตาม super. สัญญาเกณฑ์เรสไลยักษ์ Tenant of พิกซี่ Fuji. ดราก้อน พบกับทักษะเฉพาะตัวสุด Tenant of Fuji. Fuji at Tanaka's liquor shop xt. ผู้เช่าร้านเหล้าฟูจิอิ Blessings. ทานากาเล็กที Blessing of the wind Fine. goddess Ninral, small. Blessing of the fire goddess คำอวย Agni, พรของเทพ small. ธิดาแห่งสาลงนินลิน Blessing of the Small. earth goddess Kishar, คำอวย small. พรของเทพีอักนิอากเนศ Blessing of the Small. creator god Demiurgos, พรของเทพ small. ธิดาแห่งโลกคิชเนอร์ The last Small. time I checked, I was พร at จาก level พระเจ้าผู้สร้างเว 77. มีอาโกฏสมอ I ละ wonder when it went up by another ครั้ง level. สุดท้ายที่ฉันตรวจสอบฉันอยู่ที่ระดับ 77 ฉันสงสัยว่าเมื่อมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง I'm at level 78. Now. เต็มที่ระดับ 78 ตอนนี้ Oh my, ahem, you'll be going to a dungeon soon, yes. พุทโธหมอคุณจะไปดันเจียนเร็วๆนี้ใช่ไหม Against my will, but yes. ขัดกับความประสงค์ของฉันแต่ใช่ Whether it is your will or not, the likelihood of reaching level 80 is fairly high. ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็ตามโอกาสที่จะถึงระดับ 80 ก็ค่อนข้างสูง Yes. ใช่ If, well, this is a very large if, a drugstore. ถ้างั้นนี่มันใหญ่มากถ้าเป็นร้านขายยา Happens to appear as a choice of tenant, I would be very appreciative if other Worlder Kun would choose it. ปรากฏว่าเป็นผู้เลือกผู้เช่าฉันจะซาบซึ้งมากถ้าคุณจากโลกอื่นจะเลือกมัน Well, if it happens to appear, I'd be happy to choose it too, I answered sincerely. ถ้ามันเกิดขึ้นฉันก็ยินดีที่จะเลือกมันเช่น My กันฉัน choice ตอบ of อย่างจริง products ใจ such as bath salts would increase too. การเลือกผลิตภัณฑ์ของฉันเช่นเกลืออาบน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน I see. Well, I shall pray and hope for the ฉั best นเห็น then. ฉันจะอธิษฐานและหวังว่าจะทำให้ดีที่สุด So a goddess also needs to pray. ดังนั้นหากพระเจ้ายังจำเป็นต้องอธิษฐานด้วย Kishar-sama has left as well. อ่า Ninral too. Well, Super since Samurai there's no ของคุณก็ sound จาก of ไปแล้ว chewing เช่ and นกัน cries of delicious. แร่สองเนื่องจากไม่มีเสียงเคี้ยวและเสียงร้องของความอร่อย Technically, I still have to give my offering to Demiurgo-sama,
should I give it later or tonight? ในทางเทคนิคแล้วฉันยังต้องถวายเครื่องบูชาให้กับเรมีอูซามะฉันควรให้ทีหลังหรือคืนนี้ดี Ho ho ho, you called. โทโทคุณโทรมา Whoa, Demiurgo-sama answered me. และ Yes, hello. โอ้โหกระตุ้นโอเสมอตอบฉันใช่สวัสดี Hello. Well, since Demiurgo-sama is here, สวัสดี would you like to receive the offerings now? เนื่องจากเดมีขอร้องให้โอเสมออยู่ที่นี่คุณต้องการรับเครื่องบูชาตอนนี้หรือไม่ Have the usual snacks and sake as well as a couple of bottles of potato sochu. รับประทานอาหารว่างและสากิตามปกติรวมถึงมันฝรั่งโซชีสัก 2-3 ขวด Liquor made from potatoes. Ho ho. สุราที่ทำจากมันฝรั่ง I look forward to it. โอ้ Once again, I must apologize on behalf of my people for taking up so much of your time. ฉันต้องขอโทษอีกครั้งในนามของคนของฉันที่สละเวลาของคุณไปมาก Oh no, no, it is my pleasure. โอ้ไม่มันเป็นความสุขของฉัน I've also benefited from everyone, I said sincerely. ฉันก็ได้รับประโยชน์จากทุกคนเช่นกันฉันพูดอย่างจริงใจ Is that so, HM? You'll be heading to a dungeon soon, yes? เป็นอย่างนั้นเหรอคุณจะมุ่งหน้าไปยัง That's ดัน right. เจนเร็วนี้ใช่ไหม ทุกตาองค์ Ahem, do take a closer look around at the 20th floor. Fuo, ให้มองมาดู fuo. รอบๆชั้น20กันดีกว่า เชื้อเพลิง 20th floor. Ah, Demiurgo-sama has left. ชั้น20เดมีกระตุ้นให้โยเสมอออกไปแล้วหรือยัง I wonder what we'll find on the 20th floor. ฉันสงสัยว่าเราจะพบอะไรบนชั้น20 The next morning, we finally set out for the much-anticipated dungeon trip. เช้าวันรุ่งขึ้นในที่สุดเราก็ออกเดินทางสู่ทริปดันเจียนที่ทุกคนรอคอย My employees all came out to send us off, พนักงานของฉันทุกคนออกมาส่งพวก which เราออก was ไป nice of them. ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเขา Before leaving Carolina, my party stopped by the Adventurers Guild to pick up what money I could get from selling the magical tools. ก่อนออกจากแคโรไลนาปาร์ตี้ของฉันก็ได้มาที่เวนเจอร์สกิลเพื่อรับเงินที่ฉันได้จากการขายเครื่องมือเวทมนต์ The hall was a lot lower than what I had expected. ห้องโถงต่ำกว่าที่ฉันคาดไว้มาก However, considering how everything was collected by the Bandit King, อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าราชาโจรเก็บทุกอย่างมาได้อย่างไร 300 years ago, these things were pretty old and I guess nearly obsolete. 300 ปีที่แล้วสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเก่าและฉันเดาว่าเกือบจะล้าสมัยแล้ว Well, there's nothing I can do about that, and it's not like I'm hurting for money. ฉันไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนั้นได้และไม่ใช่ว่าฉันต้องลำบากเพราะเงิน After passing the gates of Carolina, Fair said, หลังจากผ่านประตูแคโรไลนาไปแล้ว Right, แต่ก็พูด we're heading straight for the dungeon place. No stops. ใช่แล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ดันเจียนไม่มีการหยุด Yay. Finally. Yay. ในที่สุดใช่ Hold it, I don't care how fast you think you can go, but I don't want to die on the way, I said firmly. ถือมันไว้ฉันไม่สนใจว่าคุณจะไปได้เร็วแค่ไหนแต่ฉันไม่อยากตายระหว่างทางฉันพูดอย่าง It's หนักแน่น fine, we'll travel at the fastest reasonable pace. Fair snatched me up and tossed me to his back. ทุกอย่างปกติดีเราจะเดินทางด้วยความเร็วที่เหมาะสมที่สุดแต่คว้าฉันขึ้นมาและโยนฉันไปที่หลังของเขา Oof, wah, whoa. Fairer. โบนัสว้าวยุติธรรมมากขึ้น Chapter 389, Arrived at the Kingdom of Elman.
บทที่389มาถึงอาณาจักรเอลามาน Hey, are we close to the border? That's a lot of people over there. เฮ้เราใกล้ชายแดนแล้วเหรอที่นั่นคนเยอะมาก Leonhardt and Elman have a very good relationship with each other, which meant that there were a lot of comings and goings between the two countries. ลีออนฮะและเอลาแมนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันซึ่งหมายความว่ามีการพบปะพูดคุยกันมากมายระหว่างทั้งสองประเทศ Our party joined the line for the security checking. พรรคของเราได้เข้าร่วมในการตรวจสอบความปลอดภัย My familiars put up a token protest, but I was firm about not cutting lines. พวกญาติของฉันก็ออกมาประท้วงเป็นสัญลักษณ์ยืนกรานว่าจะไม่ตัดทุ่นระเบิด Giving them the, if you want to visit their dungeon, you have to obey their rules talk. มอบสิ่งเหล่านั้นให้กับพวกเขาหากคุณต้องการเยี่ยมชมดันเจียนของพวกเขาคุณต้องปฏิบัติตามกฎของพวกเขา We drew a lot of attention, well, Fair drew most of the attention. เราได้รับความสนใจอย่างมากแฟร์ดึงดูดความสนใจเป็นส่วนใหญ่ The initial panicked look and whispers eventually died down when my familiars continued to quietly wait in line. ในที่สุดแววตาตื่นตระหนกและเสียงกระซิบก็หายไปเมื่อคนรู้จักของฉันยังคงรอต่อแถวอย่างเงียบ I think, me being on Fur's back also allowed them to imagine that he was tamer than he looks. ฉันคิดว่าการที่ฉันสวมหลังขนสัตว์ทำให้พวกเขาจินตนาการได้ว่าเขาเชื่องมากกว่าที่เห็น Still, the line was moving pretty fast. ถึงกระนั้นสายก็เคลื่อนไปค่อนข้างเร็ว I guess the guards here were pretty used to making border checks or that security was a little lax due to the high traffic. ฉันเดาว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ค่อนข้างคุ้นเคยกับการตรวจสอบชายแดนหรือการรักษาความปลอดภัยข้อหละหลวมเล็กน้อยเนื่องจากมีการจราจรหนาแน่น I wonder if my group would pass through without a problem. ฉันสงสัยว่ากลุ่มของฉันจะผ่านไปได้โดยไม่มีปัญหาหรือไม่ Soon, we reached the entrance and I showed the soldier in charge my S-class card. ไม่นานเราก็มาถึงทางเข้าและฉันก็แสดงให้ทหารที่ดูแลรถคลาส S ของฉันดู Soldier San, why are you looking at me like that? ทหารซานทำไมคุณมองฉันแบบนั้นล่ะ Wait, why are all the soldiers suddenly looking at me? เดี๋ยวก่อนทำไมทหารทั้งหมดถึงมองมาที่ฉันล่ะ Emukuda-sama, yes. Yes. Yes, welcome to the kingdom of Elman. ใช่แล้วยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเอลามาน Please enjoy your stay at our humble kingdom. Sure. โปรดเพลิดเพลินกับการเข้าพักที่ฮัมเบิลคิงเดมของเราแน่นอน None of the other soldiers said anything as my card was returned to me. ไม่มีทหารคนอื่นๆพูดอะไรเลยเมื่อการ์ดของฉันถูกส่งคืนให้ฉัน As soon as I was out of sight, my enhanced hearing caught the soldiers' excited whispers. ทันทีที่ฉันไม่อยู่ในสายตาการได้ยินที่ดีขึ้นของฉันก็ทำให้ทหารกระซิบอย่างตื่นเต้น Isn't that the adventure with the Fenrir? นั่นไม่ใช่การผจญภัยกับเฟนเดอร์เหรอ I heard he has a little dragon and a special slime too. ฉันได้ยินมาว่าเขามีมังกรตัวน้อย Captain, และมีซอไหลพิเศษด้วย I was really nervous back there. กัปตันฉันกังวลมากที่นั่น You have a right to be. และคุณมีสิทธิ์ที่ The จะเป็นหรื royal อไม่ palace has sent down an order. ทางสำนักพระราชวังได้มีคำสั่ง We ล should ง be มา polite to him, but avoid fawning. เราควรสุภาพต่อเขาแต่อย่ากระดิกหาง I heard there's instruction for no noble treatment. ฉันได้ยินมาว่ามีคำแนะนำสำหรับการไม่ปฏิบัติอย่างมีเกียรติ Yes, just strict politeness. No bowing, no scraping. ใช่เพียงความสุภาพที่เข้มงวดเท่านั้นไม่มีการโค้งคำนับ Apparently ไม่มี he การ hates ขูดให้ it. เห็น
เห็นได้ชัดว่าเขาเกลียดมัน That's even more difficult, especially in the face of a great man who commands a legendary beast. นั่นยิ่งยากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับชายผู้ยิ่งใหญ่ผู้ควบคุมสัตว์ร้ายในตำนาน It had been some time since I heard people describe fear like that. เป็นเวลานานแล้วที่ฉันได้ยินผู้คนพูดถึงความกลัวแบบนั้น Well, to think that a unique instruction came down from the royal palace. ถ้าคิดว่ามีคำสั่งพิเศษมาจากพระราชวัง Well, the important thing is that we passed the borders safely and สิ่งสำคัญคือเราผ่านชายแดนอย่างปลอดภัยและ Oi, the dungeon is in this country, right? Let's go right away. ไอ้หนูดันเจียนอยู่ในประเทศนี้ใช่ไหม Oh. ไปกันเลยทันที Let's go. Dungeon Oh. dungeon. ไปกัน You เถอะ guys, we've just ดั crossed น the เจียนดัน border. เจียนพวกคุณเราเพิ่งข้ามเขตแดนไปแล้ว We're technically in Elman, but there's still a long way to city of Brixed. ในทางเทคนิคแล้วเราอยู่ใน That's where the แต่เส้น dungeon ทาง is. ยังอีกยาวไกลสู่ City of Ugh. Break นั่นคือสิ่งที่ดันเจียนอยู่ของ Normally, it takes almost 2 months just to get here, so be patient and enjoy the trip, I said almost cheerfully. โดยปกติจะใช้เวลาเกือบ2 เดือนกว่าจะถึงที่นี่ดังนั้นอดทนและสนุกไปกับการเดินทางนะฉันพูดอย่างร่าเริง Moo. Sway wants to pew เคลื่อน things. ไหว Cheer up, I สเว said. ต้องการอยู่ The dungeon can't You. run away, so let's ให้กำลั enjoy งใจ the นะ journey ฉันพูด too. ดันเจียนหนีไม่พ้นดังนั้นมาสนุกไปกับการเดินทาง After กัน we เถอะ passed the walls that marked the borders of Elman, we made our way in the direction of Brixed. หลังจากที่เราผ่านกำแพงที่ทำเครื่องหมายเขตแดนของเอละมาแล้วเราก็เดินไปในทิศทางที่เป็นอิฐ The country was indeed very large and situated inside a wall that must have been a pain to upkeep since it surrounded not only cities and villages but vast forests as well. ประเทศนี้ใหญ่โตมากจริงๆโดยตั้งอยู่ภายในกำแพงซึ่งต้องดูแลรักษายากลำบากเนื่องจากไม่ได้ล้อมรอบเพียงเมืองและหมู่บ้านเท่านั้นแต่ยังมีป่าไม้อันกว้างใหญ่อีกด้วย We were traveling by one of these forests when เรากำลังเดินทางผ่านป่าแห่งหนึ่งเหล่านี้เมื่อ Oi, those people are being attacked by some monsters, ให้ said หนูคนพว Fair. กนั้นกำลังถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดแต่ Hmm. กล่าว Looks like forest scorpions, ดูเหมือนแมงป่องป่า reported Dorichan through telepathy as he zipped higher for a better look. รายงานดอกแชนผ่านกระแสจิตขณะที่เขาจิบสูงขึ้นเพื่อให้ดูดีขึ้น Scorpions. I heard that larger scorpions don't have Mangpong. poisons, but ฉันได้ยินมาว่าแมงป่องตัวใหญ่ไม่มีพิษแต่ these were fantasy world scorpions. เหล่านี้เป็นแมงป่องโลกแฟนตาซี Bumo, yes. 2 kinds in fact. ใช่2 ประเภทในความ Instant เป็น death จริง poison and paralytic poison. ตายทันทีพิษและพิษอัมพาต If they see you as food, they will use paralytic poison. ถ้าพวกเขาเห็นคุณเป็นอาหารพวกเขาจะใช้ยาพิษเป็นอัมพาต WHWH what? Dorichan, help them. WHWHY โดราชาช่วยพวกเขา Let's head over to. โอ้มุ่งหน้าไปที่ Hey, is everyone alright? เขาสบายดีไหมทุกคน I yelled as we approached a single, simple-looking carriage and the people that had collapsed around it. ฉันตะโกนขณะที่เราเข้าไปใกล้รถม้าที่ดูเรียบง่ายคันหนึ่งท่ามกลางผู้คนที่พังทลายลงมารอบ No one answered me, so I turned to Dorichan, Dorichan, the forest scorpions. ๆไม่มีใครตอบฉันเลยหันไปหาโดราชานแมงป่องป่า
All defeated look over there. Whoa, they are พ่าย huge. แพ้ทั้งหมดมองตรงนั้นสิโอ้โหพวกมันใหญ่มาก The scorpions were about 3 meters long or more, including the tail. แมงป่องมีความยาวประมาณ3 เมตรหรือมากกว่านั้นรวมหางด้วย Haha, I skewered the lot with my ice magic. ฮ่าฉันเสียบมากด้วยเวทมนต์น้ำแข็งของฉัน Dorichan crowed as he did loops in the air. ฝูงชนของดอกแชนวนเวียนอยู่ในอากาศในขณะที่เขาทำ That's incredible, I said. ฉันพูดอย่างไม่น่าเชื่อ Fufu, so you should totally double my pudding today. ฟูวันนี้คุณควรเพิ่มพุดดิ้งของฉันเป็น2 เท่าเลย Yes, I understand. อ๋อใช่ I ครับผม totally เข้าใจ taught แล้ these ว bunch of upstarts a lesson. ฉันสอนกลุ่มคนธรรมดาเหล่านี้โดยสิ้นเชิงเว้นแต่ Yes, I get it. Pudding. ใช่ Are we ฉัน eating เข้าใจ snacks แล้ว now? พุดดิ้งตอนนี้เรากำลัง Sway กินข popped นม out อยู่ of ห her รือเปล่า bag. สเวตโผล่ออกมาจากกระเป๋าของเธอ Snacks should only be eaten after dinner. มันไม่ของว่างควรรับประทานหลังอาหารเย็นเท่านั้น HM. Sway never seen Oh. those things before. ซอเวย์ไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านั้นมาก่อน Sway bounced out of her bag with a peon to inspect the dead scorpions. สเวย์กระเด้งออกจากกระเป๋าของเธอพร้อมกับนกพิรา I บ defeated เพื่อตรวจ those. สอบแมงป่องที่ตายแล้วเขาชนะสิ่ง Dorichan เหล่านั้น crowed ได้ as he zipped overhead. ดอกแชนฝูงชนขณะที่เขารูดซิปเหนือศีรษะ Sway wants to fight them too. แกวงไปแกว่งมาซอเวย์ก็อยากต่อสู้กับพวกเขาเหมือนกัน Personally, I don't even want to step close to those ha. giant dead scorpions. โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่ต้องการที่จะเข้าใกล้แมงป่องยักษ์ใหญ่ที่ตายแล้วด้วยซ้ำ Excuse me, is the little dragon that defeated the giant forest scorpions you're familiar? ขอโทษนะคือมังกรตัวน้อยที่ปราบแมงป่องป่ายักษ์ใหญ่ได้คุณคุ้นเคยเหรอ A man in his mid-20s called out to me. ชายวัย20 กลางๆโทรมาหาฉัน He was wearing some sort of leather armor. เขาสวมชุดเกราะหนังบาง Yes, ใช่ I said. Thank you for saving our lives. ฉันพูดว่าขอบคุณที่ช่วยชีวิตเรา I stretched out my neck to look at the situation. ฉันเหยียดคอเพื่อดูสถานการณ์ Hey, the people in the carriage look okay. Are there any injuries? เฮ้คนในรถม้าก็ดูโอเคนะมีอาการบาดเจ็บบ้างไหม One of my friends was paralyzed. เพื่อนของฉันคนหนึ่งเป็นอัมพาต I know it's a little presumptuous of me to ask, but do you happen to have any anti-paralytic potions? ฉันรู้ว่าฉันค่อนข้างจะเกรงใจที่จะถามแต่คุณมียาป้องกันอัมพาตบ้างไหม I'll buy them, of course. แน่นอน Sorry. ฉันจะซื้อพวกเขา The manขอโทษ sighed. I knew it. A man in a robe, ชายคนนั้นถอนหายใจฉันรู้แล้ว ผู้ชายแถว thinner นั้น than the first guy, called out, None. ผอมกว่าผู้ชายคนแรกเรียกไม่มี Sorry, he doesn't have any, said the first guy. He looked very grim. ขออภัยเขาไม่มีผู้ชายคนแรกกล่าว เขาดูเคร่งขรึมมาก Excuse me, I said. But, is the paralytic ขอโท poison ษและฉันพูด life-threatening? แต่พิษอัมพาตเป็นอันตรายถึงชีวิตหรือไม่ No, it's not life-threatening, but we're in the middle of an escort mission. มันไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่เรากำลังอยู่ในภาร If กิจ we คุ้ม don't กัน complete it, we'll have to pay a fine and our credibility would go down too. หากไม่เสร็จสิ้นเราจะต้องเสียค่าปรับเพื่อให้ความน่าเชื่อถือของเราลดลงไปด้วย Sounds rough, I said sympathetically. Is your party member all right? ฟังดูหยาบคายฉันพูดอย่างเห็นน้อมใจ สมาชิกปาร์ตี้ของคุณสบาย I ดีไหม guess you'll have to put him in the carriage with the others until the poison wears off. ฉันเดาว่าคุณจะต้องพาเขาขึ้นรถ
ม้าพร้อมกับคนอื่นๆจนกว่าพิษจะหมดไป It will take close to a whole day before it wears off, but we are a three-man party. จะใช้เวลาเกือบทั้งวันก่อนที่จะหมดลง แต่มีปาร์ตี้3 คน With one guy down, we'll have to hunker down here and stay put until our guy recovers and continue. เมื่อมีคนลงไป1 คนเราจะต้องพักอยู่ที่นี่จนกว่าคนของเราจะหายดีและไปต่อ I see. It's not something I had ever worried about ฉันเห็ before. นไม่ใช่เรื่องที่ฉันเคยกังวลมาก่อน However, I guess having credibility and a good reputation was important when your life depends on the people who escort you. อย่างไรก็ตามฉันเดาว่าการมีความน่าเชื่อถือและชื่อเสียงที่ดีเป็นสิ่งสำคัญเมื่อชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคนที่คุ้มกันคุณ I really like to help them, but I don't have the potion they needed. Wait, potions. Could Sway make some kind of ฉั potion นอ that ยาก would จะช่วยพวก counteract เขา the มากแต่ paralysis? ฉันไม่มียาที่พวกเขาต้องการรอยาสเวย์สามารถสร้างยาบางอย่างที่จะต่อต้านนอนพาราได้หรือไม่